ของจากแม่นุ้ยส่งมาให้นะคะจากญี่ปุ่นก็มาเปิดดูกันว่าแม่ส่งอะไรมาให้กันตะแตนตรึงเย้คิดแคทฟูจิมัชชาอร่อยที่สุดในโลกขอบคุณอาเมะและอันนี้ก็คือซอสโอโกโนมิยากิโอโกโนมิยากิเย้เย้เสบียงเพียบและแป้งทำทาโกยากิค่ะแสดงว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำทาโกยากิกันโอเคเดี๋ยวเราใช้เตาหรือครกทำได้ไหมอ่ะแป้งทำแพนเค้กแป้งทำแพนเค้กก่อนหน้านี้ก่อนโอโกโนมิยากิเหรอแล้วอ๋อนี่ทาโกยากิอันนี้โอโกโนมิยากิโอเคและอันนี้แม่บอกว่ามีเขียนบอกว่าเป็นแป้งไว้ทำอาหารเกาหลีสงสัยแป้งที่ไว้ทำแพนเค้กเกาหลีมั้งคะโอเคน่าสนใจมากถ้าเป็นอันนั้นไม่ชอบอร่อยดีเคยกินโอเคแล้วอันนี้ก็ซอสเย้ซอสทาโกยากิแล้วเนี่ยโอโกโนมิยากิโอเคสาวค่ะซอสเทอริยากิซอสโอเคอะไรอะยากิโทริซอสซอสจริงแล้วก็คิดแคทเย่ส่วนอันนี้คือชุดกันฝนแม่บอกมาแล้วว่ามันคือชุดกันฝนนะคะเสื้อกันฝนสวยงามมากเลยขอบคุณนะแม่ก็ลองใส่เลยตอนนี้วอชิงตันก็ฝนไม่ค่อยตกแล้วค่ะอาทิตย์นี้ตกไปฝนเดียวเองพอดีเลยขอบคุณอเมะค่ะสุดยอดโอเคต้องขอบคุณแม่นี่นะคะส่งของมาให้ลองเทียบแป้งทาโกยากิแป้งแพนเค้กเกาหลีแป้งโอโกโนมิยากิและซอสพร้อมทำส่วนอันนี้เพื่อนๆไปดูกันนะคะที่นุ้ยรีวิวเอาไว้อันนี้อร่อยมากขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ